ตกปอยพิษณุโลกนะคะค่ะสำหรับใครที่อยากมีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะคะคอมมูนิตี้ดีๆแบบนี้นะคะก็ไปดูรีวิวรถ Royal Enfield นะคะในช่องซิ่งกับชายค่ะส่วนสาวๆท่านไหนนะคะที่อยากจะดูบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นหรือน่ากลัวอะไรเลยนะการมาทริปกับหนุ่มๆนะคะโดยที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะก็ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะนี่ดูรถสวยๆด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้เรา2 คนด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ